กลับมาแล้วค่ะทุกท่านไม่ได้เจอกันนานทำกิจกรรมเพิ่มโดปามีนฐานรากกันไปถึงไหนแล้วคะตัวนัทเองได้ไปลองอาบน้ำเย็นมาแล้วค่ะทุกท่านผลน่ะเหรอคะป่วยค่ะแน่นอนอยู่แล้วอาบน้ำเย็นในฤดูหนาวจะเหลือเหรอคะดังนั้นเวลาเลือกทำกิจกรรมอะไรนะคะเลือกในสิ่งที่มันเหมาะกับสภาพร่างกายของตัวเองด้วยค่ะใช่แหละจริงๆถ้าเกิดเราอยากให้งานเสร็จเนี่ยนะแค่ลงมือทำงานก็เสร็จแล้วไหมเนาะ แต่ว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่พวกเรากำลังพยายามจะทำกันอยู่ค่ะสิ่งที่เราตั้งใจทำกันอยู่เนี่ยก็คือการทำให้คนขี้เกียจกลายเป็นคนขยันขึ้นได้อย่างยั่งยืนนะคะนั่นคือที่มาของเฟรมเวิร์ก3ระยะที่นัดได้แนะนำคุณไปใน EP ที่แล้วเนาะเริ่มกันตั้งแต่ระยะที่1ปรับพฤติกรรมระยะที่2ก็จะเป็นการรักษาพฤติกรรมดีๆที่เราตั้งใจสร้างเอาไว้ให้ได้และระยะที่3ก็คือการสร้าง Peak Performance ค่ะทบทวนเร็วๆเนาะในระยะแรกเนี่ยเราตั้งใจปรับพฤติกรรมตัวเองมาละเริ่มกันตั้งแต่ทำกิจกรรมที่เพิ่มค่าโดปามีนฐานรากลดพฤติกรรมเสพติดแล้วก็จัดการความรู้สึกลบๆของเราเวลาที่ตกอยู่ในโดปามีนท้องคลื่นนะคะสิ่งเหล่านี้ถ้าทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราวมันก็จะเป็นแค่กิจกรรมเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่เราจะไปกันต่อในระยะที่2ก็คือการเปลี่ยนจากความชั่วครั้งชั่วคราวเหล่านี้ให้กลายมาเป็นนิสัยถาวรของเราจะทำยังไงได้บ้างวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะเราจะรักษาพฤติกรรมดีๆเหล่านั้นเอาไว้โดยการดูแลตัวเอง4ด้านนี้นะคะนั่นก็คือ1ดูแลเซโรโทนิน2พักสมองให้เป็น3คือรู้จักให้รางวัลตัวเองและ4ชัดเจนในเป้าหมายของเราค่ะมาดูด้านแรกกันเลยค่ะด้านที่1ดูแลเซโรโทนินในหลายๆตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันแต่เรื่องโดปามีนนะคะ โดปามีนมันก็ดีแหละ มันทำให้เราเกิดความกระตือรือร้น เกิดความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าลงมือทำเพื่อที่เราจะได้ไปถึงยังสิ่งที่เรายังไม่มีในตอนนี้นะคะ เราก็จะทำแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยทำได้ไม่นานเราก็จะรู้สึกเบื่อแล้วก็เลิกทำในที่สุดเพราะว่าเราไม่เข้าใจเราหลงลืมไปว่าแบบเราทำสิ่งดีๆเหล่านั้นไปเพื่ออะไรเราจะตื่นเช้าไปเพื่ออะไรเราจะรีบเข้านอนเร็วไปเพื่ออะไรเราจะขยันไปเพื่ออะไรล่ะ สิ่งที่จะเข้ามาช่วยเนี่ยก็คือเซโรโทนินค่ะเซโรโทนินเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสงบนะคะโดปามีนกับเซโรโทนินเนี่ยเขาเหมือนเป็นหยินหยางของกันและกันเลยค่ะถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะจะต้องดูแลทั้งสองตัวให้สมดุลกันค่ะแล้วเราจะเพิ่มเซโรโทนินให้กับตัวเองได้ยังไงวันนี้ดันมี5วิธีมาฝากทุกคนค่ะวิธีแรกก็คือฝึกขอบคุณค่ะ ความรู้สึกขอบคุณเนี่ยนะมันก็จะมี2ส่วนก็คือขอบคุณตัวเองกับขอบคุณสิ่งอื่นๆที่อยู่นอกตัวเรานะคะที่นัดไม่พูดเรื่องขอบคุณมาตั้งแต่ตอนที่แล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าในฐานะคนขี้เกียจอะการที่เราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองนี่มันเป็นเรื่องยากมากเลยไงเพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราไม่เคยทำอะไรที่มันควรค่าที่จะรู้สึกขอบคุณตัวเองเลยอะเพราะว่าก็ฉันขี้เกียจไงฉันใช้ชีวิตแบบนี้แต่พอคุณทำสิ่งดีๆทั้งหลายในระยะที่1มาได้เนี่ยมันเป็นสิ่งไม่ปกติในชีวิตตัวเองเลยนะที่คุณจะลุกขึ้นมาทำแบบนี้คุณอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อตัวคุณเองแบบนั้นน่ะความพยายามที่คุณใส่ลงไปอะมันทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองและนั่นน่ะคือที่มาของความรู้สึกขอบคุณตัวเองนะคะส่วนความรู้สึกที่เราขอบคุณสิ่งอื่นๆหรือข้าวของหรือคนอื่นๆที่อยู่ในชีวิตเราเนี่ยสมองของเรามันฉลาดนะคะสมองของเราเนี่ยจะมีส่วนที่เรียกว่าคุณ ACC ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขอบคุณโดยตรงเขารู้แหละว่าคุณขอบคุณจากใจหรือคุณแค่ขอบคุณตามมารยาทเนาะคือการขอบคุณมันอาจจะไม่ใช่นิสัยของเราสักเท่าไหร่คือเราอาจจะชินกับการแค่ขอบคุณเป็นมารยาทแต่ใจเราไม่ได้รู้สึกขอบคุณจริงๆขนาดนั้นหรอกนะคะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำ2วิธีที่จะทำให้คุณฝึกความรู้สึกขอบคุณนี้ได้ง่ายๆนะคะ วิธีแรกก็คือ gratitude journal นะคะก็คือการเขียนบันทึกว่าวันนี้ฉันรู้สึกขอบคุณอะไรบ้างนะคะขอบคุณแม่ครัวที่ทำกับข้าวอร่อยขอบคุณเครื่องฟอกอากาศวันนี้ที่ก็ทำงานหนักมากเลยนะเพื่อที่จะให้ฉันมีอากาศได้หายใจนะคะเวลาที่เราฝึกความรู้สึกขอบคุณเนี่ยมันจะทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่เรามีไม่ใช่โฟกัสกับสิ่งที่เราขาดค่ะ วิธีที่2ในการเพิ่มเซโรโทนินก็คือการดูหรือว่าฟังเรื่องราวที่มันแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของน้ำใจของเพื่อนมนุษย์นะคะสามารถเพิ่มเซโรโทนินได้อันนี้มีงานวิจัยรับรองด้วยนะคือถ้าให้นั้นนึกเร็วๆเนี่ยน่าจะนึกถึงเหตุการณ์ช่วยทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าแล้วก็โค้ชนะคะออกมาจากถ้ำตอนนั้นมันเป็นการระดมสรรพกำลังจากทั้งในประเทศแล้วก็ความช่วยเหลือจากนานาชาติให้มาที่ถ้ำนั้นแล้วก็แบบทุกอย่างเกิดขึ้นแบบเร็วมากนะคะ มันมันเป็นน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของคนน่ะจำนวนมากมายมหาศาลเป็นกำลังใจมากมายจริงๆแล้วก็ทุกคนดีใจที่แบบเด็กๆ
รอดออกมาได้นะคะมันเป็นความฮีโร่อะมันเป็นความกล้าหาญมันเป็นความเสียสละสิ่งที่แสดงถึงน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ในระดับเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกตื้นตันอะแล้วมันยังทำให้เราได้เห็นความงดงามของโลกใบนี้แล้วสิ่งเนี้ยมันจะเพิ่มเซโรโทนินให้กับเราได้นะคะพอเราฝึกฝนความขอบคุณแล้วเนี่ยก็อย่าลืมพูดขอบคุณออกไปจากใจให้บ่อยๆด้วยนะคะมีคำพูดเรื่องการขอบคุณที่นัทชอบมากค่ะได้ยินมาเมื่อเร็วๆนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดรู้สึกขอบคุณแล้วไม่พูดออกไปเนี่ยนะมันก็เหมือนกับห่อของขวัญเตรียมไว้สวยๆอะแต่ว่าไม่ส่งมอบดังนั้นครั้งหน้าถ้าเกิดคุณรู้สึกขอบคุณนะคะอย่าลืมพูดออกไปผู้พูดได้เซโรโทนินเพิ่มและผู้ฟังก็ได้เซโรโทนินเพิ่มเหมือนกันค่ะวิธีเพิ่มเซโรโทนินวิธีที่2ก็คือผ่านการสัมผัสค่ะกอดจูบลูบคลำนวดจับมือเล่นกับน้องหมาเล่นกับน้องแมวลูบหลังกอดไหล่ปลอบใจได้หมดเลยนะคะแต่มันจะต้องเป็นการสัมผัสที่ให้ความรู้สึกดีนะมันถึงจะเพิ่มเซโรโทนินไม่ใช่ไปแตะต้องตัวคนอื่นโดยที่อีกฝ่ายเขาไม่ยินยอมนะคะเซโรโทนินจะเพิ่มเมื่อมันเป็นการสัมผัสที่ให้ความรู้สึกดีค่ะอุ๊ยคุณนัทแล้วถ้าเกิดเราโสดอะคะเราแบบไม่ชอบให้ใครมาแบบแตะเนื้อต้องตัวแล้วก็เป็นคนไม่รักสัตว์อะคะแบบแพ้ขนหมาแพ้ขนแมวอย่างนี้จะมีวิธีเพิ่มเซโรโทนินให้กับตัวเองได้บ้างไหมอะคะก็มีวิธีอยู่นะคะให้เข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าผ้าห่มถ่วงน้ำหนักแล้วเราก็จะเจอข้อมูลมากมายเกี่ยวกับผ้าห่มถ่วงน้ำหนักนะคะผ้าห่มถ่วงน้ำหนักเป็นผ้าห่มที่มีน้ำหนักมากกว่าผ้าห่มปกติลักษณะการทำงานเขาจะคล้ายๆกับการกดจุดนะคะมีผลรับรองทางวิทยาศาสตร์ช่วยทำให้หลับสบายแล้วก็เพิ่มเซโรโทนินได้ค่ะ อีกวิธีหนึ่งก็คือให้เข้ามาที่ YouTube นะคะแล้วพิมพ์คำว่านวดตัวเองก็จะเจอกับคลิปสอนการนวดบริเวณต่างๆของร่างกายเรานะคะการนวดตัวเองก็ช่วยเพิ่มเซโรโทนินให้ตัวเองได้เหมือนกันค่ะ วิธีเพิ่มเซโรโทนินวิธีที่3ก็คือมีช่วงเวลาดีๆกับผู้คนค่ะเวลาที่เรามีบทสนทนาดีๆหรือว่าไปทำกิจกรรมสนุกๆกับคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเฉพาะเซโรโทนินนะมันเพิ่มออกซิโทซินแล้วก็ฮอร์โมนดีๆตัวอื่นๆช่วยปรับสมดุลของเราในระยะยาวค่ะมันทำให้เรารู้สึกพึงพอใจแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแค่แบบนั่งกินข้าวพูดคุยนั่งรถไปด้วยกันก็คุยกันทำกิจกรรมสนุกๆด้วยกันเล่นเกมร้องเพลงหรือว่า ทำอาหารไปแจกงานบุญด้วยกันไปเป็นอาสาสมัครด้วยกันนะคะไปเที่ยวด้วยกันมีความเป็นไปได้มีกิจกรรมหลากหลายมากๆเลยที่เราสามารถทำร่วมกับคนอื่นนอกจากจะสร้างความผูกพันเราได้ทำกิจกรรมดีๆแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมด้วยค่ะเราไม่ได้โดดเดี่ยวคนเดียวในโลกใบนี้ วิธีเพิ่มเซโรโทนินวิธีที่4คือการกินอาหารที่ช่วยเสริมสร้างการผลิตเซโรโทนินค่ะวัตถุดิบพื้นฐานในการใช้ผลิตเซโรโทนินเนี่ยคือกรดอะมิโนที่ชื่อว่าทริปโตฟานนะคะดังนั้นถ้าเกิดเรากินอาหารที่มีทริปโตฟานสูงก็ช่วยเรื่องการผลิตเซโรโทนินได้อาหารที่มีทริปโตฟานสูงก็อย่างเช่นข้าวโอ๊ตนมไข่ถั่วชีสเต้าหู้เมล็ดฟักทองหรือว่าเนื้อสัตว์ไม่ติดมันนะคะเวลากินอาหารพวกนี้ก็จะช่วยผลิตเซโรโทนินได้ค่ะแต่เรื่องอาหารกับเซโรโทนินเนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่นิดนึง เพราะว่าเซโรโทนินส่วนใหญ่ที่พบเนี่ยเราไม่ได้เจอที่สมองนะสิคะส่วนใหญ่จะเจอที่ลำไส้ค่ะ90%ของเซโรโทนินเนี่ยพบที่ลำไส้นะคะเขาทำหน้าที่เป็นฮอร์โมนที่ดูแลเรื่องการขยับตัวของลำไส้แล้วก็ดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะแต่เซโรโทนินที่เราพูดกันมาตลอดเนี่ยมันคือสารสื่อประสาทที่พบได้ที่สมองทำหน้าที่เรื่องการควบคุมอารมณ์การนอนหลับแล้วก็ความอยากอาหารนะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะกินอาหารเพื่อช่วยเสริมสร้างการผลิตเซโรโทนิน เวลากินอาหารที่มีทริปโตฟานสูงจะต้องกินคู่กับคาร์โบไฮเดรตค่ะแล้วทำไมถึงต้องกินคู่กับคาร์โบไฮเดรตก็ต้องอธิบายเพิ่มไปค่ะว่าสารเคมีในสมองกับสารเคมีในร่างกายเนี่ยมันจะไม่ปะปนกันเวลาอาหารจะลำเลียงจากร่างกายส่งไปเลี้ยงสมองเนี่ยมันก็ต้องส่งทางหลอดเลือดใช่ไหมคะในหลอดเลือดที่ลำเลียงอาหารขึ้นไปเลี้ยงสมองจะมีเกราะป้องกันที่ชื่อว่า blood brain barrier นะคะตัวนี้จะทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้สารเคมี ระหว่างสมองกับร่างกายเข้ามาปะปนกันสิ่งที่จะสามารถวิ่งผ่านเกราะป้องกันนี้ไปได้ก็มีแค่สารโมเลกุลเล็กๆสารอาหารแล้วก็พวกกรดอะมิโนแค่บางชนิดเท่านั้นค่ะคุณก็อาจจะต้องจินตนาการหลอดเลือดของเราในฐานะลู่วิ่งแข่งนะคะสารตัวอื่นๆเนี่ยเขาก็อยากจะวิ่งขึ้นไปที่สมองเหมือนกันกรดอะมิโนตัวอื่นๆเขาก็อยากจะวิ่งขึ้นไปที่สมองเหมือนกันแต่ว่า blood brain barrier เนี่ยมันทำให้มีแค่สารบางตัวเท่านั้นที่จะวิ่งผ่านไปได้ทีนี้เวลาที่เรากินคาร์โบไฮเดรต
มันจะทำให้ร่างกายหลั่งอินซูลินออกมาแล้วอินซูลินมันจะทำหน้าที่กวาดต้อนกรดอะมิโนตัวอื่นๆส่งไปเลี้ยงเซลล์กล้ามเนื้อแทนค่ะก็เลยทำให้มีคนช่วยเคลียร์ทางให้สะดวกทริปโตฟานก็เลยไม่มีคู่แข่งก็เลยสามารถวิ่งผ่าน blood brain barrier ขึ้นไปที่สมองได้อย่างสะดวกสบายค่ะดังนั้นครั้งหน้าถ้าเกิดคุณจะกินอาหารที่มีทริปโตฟานสูงนะคะต้องกินคู่กับคาร์โบไฮเดรตค่ะเวลากินข้าวโอ๊ตกับนมก็อย่าลืมหั่นกล้วยใส่ลงไปด้วยหรือถ้าคุณเป็นคนชอบกินปลาก็อย่าลืมกินข้าวหรือว่ามันฝรั่งด้วยนะคะจะได้เป็นการช่วยลำเลียงทริปโตฟานให้ขึ้นไปเลี้ยงสมองแล้วก็ช่วยผลิตเซโรโทนินในฐานะสารสื่อประสาทได้ค่ะวิธีที่5ในการเพิ่มเซโรโทนินจริงๆวิธีนี้ก็ไม่น่าจะนับเป็นวิธีด้วยซ้ำนะคะเพราะว่ากิจกรรมอะไรก็ตามที่คุณทำในระยะที่1แล้วมันช่วยเพิ่มค่าโดปามีนพื้นฐานเนี่ยนะมันจะช่วยเพิ่มเซโรโทนินไม่ทางตรงก็ทางอ้อมค่ะดังนั้นกิจกรรมดีๆที่คุณทำได้อยู่แล้วจากระยะที่1นะคะทำต่อไปค่ะมันได้ประโยชน์2เด้งนอกจากจะช่วยปรับสมดุลโดปามีนแล้วก็ยังช่วยปรับสมดุลเซโรโทนินด้วยค่ะถัดมาด้านที่2นะคะเราต้องรู้จักพักให้เป็นค่ะคือในระยะที่1เนี่ยเราทำกิจกรรมต่างๆมามากมายใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็จะต้องรู้จักหยุดพักให้เป็นด้วยค่ะเวลาพักก็มีพักร่างกายกับพักสมองเนาะเราก็คงรู้อยู่แล้วละพักร่างกายเนี่ยก็คือแบบทำอะไรมาเยอะแยะนั่งพักให้หายเหนื่อยนอนพักให้หายเหนื่อยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็เล่นไถฟีดอะไรไปเรื่อยเปื่อยเวลาที่เราไถฟีดไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยสมองของเราใช้ default mode network มันก็ใช้พลังงานมากไม่ได้แตกต่างกันกับตอนที่เราใช้สมองในการทำงานนะคะปกติที่เราทำงานเนี่ยเราก็จะใช้ Central Executive Network เวลาคิดวิเคราะห์ต่างๆหรือว่าใช้ Dorsal Attention Network เวลาที่ต้องการจะโฟกัสกับอะไรๆเนาะถ้าเกิดเราหยิบมือถือขึ้นมาอ่านอาจจะเล่นเกมอ่านนิยายอ่านการ์ตูนเนี่ยมันก็ยังใช้สมองในโหมดเดียวกันเหมือนกับตอนทำงานนั่นแหละเพียงแต่เราย้ายโฟกัสตัวเองจากการทำงานมาเป็นการโฟกัสกับ entertainment ของเราค่ะดังนั้นถ้าคุณจะพักเนี่ยแน่ใจว่าให้ตัวเองได้พักทั้งร่างกายแล้วก็พักสมองด้วยนะคะอย่ามัวแต่พักร่างกายจนลืมพักผ่อนสมองวิธีการพักผ่อนสมองที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการลดการใช้งานประสาทสัมผัสค่ะหลับตาลงแค่นี้ก็ช่วยให้คุณได้พักผ่อนแล้วนะคะการหลับตาก็จะทำให้ตัดประสาทสัมผัสทางตาออกไปก็จะช่วยให้สมองได้พักผ่อนได้ค่ะหรือคุณอาจจะนั่งพักเปิดเพลงสบายๆฟังจะได้รู้สึกผ่อนคลายอันนี้ก็เป็นการพักผ่อนสมองเหมือนกันหรือว่าจะนั่งสมาธิหรือนอนหลับก็ได้ค่ะหรือเลือกไปเดินเล่นฟังเสียงนกฟังเสียงลมฟังเสียงธรรมชาติแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะแต่ข้อสำคัญก็คือเวลาทำอะไรอย่าทำหลายอย่างพร้อมกันนะคะคือการทำหลายอย่างพร้อมกันมันเหมือนจะดีนะเหมือนจะทำให้อะไรเสร็จเร็วขึ้นแต่มันก็ใช้พลังงานสมองมากขึ้นตามไปด้วยนะคะมันจะคล้ายๆเวลาที่คุณเปิดแอปในมือถือทิ้งไว้แล้วคุณไม่ปิดแอปที่คุณไม่ได้ปิดมันก็ยังดึงพลังงานไปใช้ยังกินพลังงานของมือถือเราอยู่นะคะดังนั้นลดการทำหลายอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันก็จะช่วยสมองเราให้ได้พักผ่อนได้เวลาที่สมองเราได้พักนะคะเขาก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นมาลุยงานต่อค่ะถัดมาการดูแลตัวเองด้านที่3นะคะหลังจากที่เราทำสิ่งดีๆมากมายในระยะที่1มาได้เนาะแน่นอนอยู่แล้วว่ามันก็สมควรแล้วที่เราจะต้องให้รางวัลตัวเองค่ะแต่พอพูดเรื่องรางวัลเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เป็นประเด็นอยู่เพราะว่าก็อย่างที่เราคุยกันเรื่องโดปามีนมาหลายตอนเนาะรางวัลถ้าเกิดให้บ่อยเข้าให้มากเกินไปเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเสพติดแล้วถ้าเกิดเราไม่ให้รางวัลเนี่ยสุดท้ายเราก็จะไม่ทำนะคะลองนึกภาพพ่อแม่ที่ใช้รางวัลล่อใจลูกเพื่อที่จะปรับพฤติกรรมให้เด็กทำอะไรบางอย่างให้พอใช้รางวัลล่อบ่อยเข้าเด็กเนี่ยก็จะติดรางวัลนั้นถ้าเกิดครั้งหน้าพ่อแม่ไม่ให้รางวัลนี้อีกเนี่ยเด็กก็จะงอแงแล้วสุดท้ายก็จะไม่ยอมทำนะคะไม่ค่ะเราจะไม่เป็นอย่างนั้นเราจะไม่เป็นทั้งเด็กงอแงและเราก็จะไม่เป็นทั้งพ่อแม่ที่จัดการรางวัลไม่เป็นนะคะถ้าอยากจะรู้วิธีจัดการรางวัลแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องโดปามีนแจ็คพอตของดรโรเบิร์ตซาโปสกี้ค่ะศาสตราจารย์เล่าว่าถ้าเราเอาลิงบาบูนมาฝึกให้เรียนรู้ว่าทันทีที่ตรงนี้มีสัญญาณไฟติดกดขั้นกระดก10 ครั้งมันจะได้รับอาหารที่มันพอใจพอเราวัดค่าโดปามีนของลิงตอนได้รับรางวัลโดปามีนของมันก็ขึ้นสูงอันนี้เป็นเรื่องพื้นฐานทุกคนทราบอยู่แล้วแต่ความน่าสนใจของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ตรงการได้รับรางวัลจริงๆแล้วแค่ตอนที่สัญญาณไฟติดเนี่ยค่าโดปามีนของลิงก็ขึ้นสูงแล้วค่ะแต่ยังไม่จบแค่นั้นศาสตราจารย์ยังไปต่อเขาใส่สิ่งที่เรียกว่าความน่าจะเป็นในการได้รับรางวัลลงไปด้วยค่ะโอกาสที่ลิงจะได้รับรางวัลอยู่ที่50-50พอทำแบบนั้นปุ๊บสัญญาณไฟติดลิงกดคันกระดกลิงอาจจะได้รับอาหารหรืออาจจะไม่ได้รับอาหารก็ได้สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะหรอคะพอแค่สัญญาณไฟติดเท่านั้นแหละ
ค่าโดปามีนของลิงก็กระชูดขึ้นไปเป็นเท่าตัวเลยค่ะอย่างแรกที่หยิบไปใช้ได้เลยคือเรื่องสัญญาณค่ะคุณรู้ตัวไหมคะว่าคุณกำหนดให้อะไรเป็นสัญญาณในการเริ่มต้นกระบวนการของตัวเองเช่นสำหรับพ่อแม่เนี่ยการที่พ่อแม่สัญญาอะไรสักอย่างกับลูกนั่นคือการส่งสัญญาณค่ะหรือเวลาที่มีเสียงติ้งดังขึ้น notification ดังขึ้นนั่นคือการส่งสัญญาณของโซเชียลมีเดียว่ามีคนทักเรามามีคนแอดเรามาให้เราเปิดเข้าไปดูถ้าเป็นคนที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะคะแค่ปฏิทินพลิกออกมาเป็นวันที่1หรือวันที่16มันก็คือการส่งสัญญาณให้เขาต้องกดซื้อลอตเตอรี่แล้วคุณสามารถนำสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้กับการทำงานหรือการรักษาพฤติกรรมดีๆนิสัยดีๆที่คุณอยากจะสร้างได้ดูสังเกตตัวเองว่าอะไรคือสัญญาณในการเริ่มต้นสิ่งนั้นของเราเช่นถ้าเป็นคน work from home ก็อาจจะบอกว่าการที่เขาลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวในชุดทำงานเตรียมตัวเองให้อยู่ในสภาพพร้อมในการทำงานนั่นคือการส่งสัญญาณในการเริ่มต้นการทำงานของตัวเองถึงแม้ว่าจะทำงานที่บ้านถึงแม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่บ้านมองเห็นว่าเขาแต่งตัวอะไรก็ตามนั่นคือการส่งสัญญาณให้ตัวเองพร้อมสำหรับการเริ่มต้นทำงานอย่างตัวนั้นเองตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ทำเป็นอย่างแรกที่สื่อให้ตัวเองรับรู้ว่าได้เวลาเริ่มต้นวันทำงานแล้วนะก็คือเปิดคอมแล้วก็เปิดแอปที่ชื่อว่า Toggle Timer นะคะถ้านัดเปิดแอป Toggle เป็นอย่างแรกความตั้งใจการโฟกัสในการทำงานของนัดจะดีมากเพราะว่านัดได้ตั้งเงื่อนไขให้ตัวเองไว้แล้วว่าเข้าที่นี่แล้วก็กด Timer ของ Toggle จะเป็นการเริ่มต้นวันทำงานของนัดนะแต่ถ้าเกิดวันไหนสิ่งที่นัดทำคือนัดไปเปิดเข้าแอปนั้นแอปนี้ก่อนหรือว่าเข้าโซเชียลมีเดียก่อนหรือว่าไปเช็คอีเมลก่อนเนี่ยมันก็จะทำให้การเริ่มต้นวันของนัดย้วยนะเราก็จะเลื้อยไปทำอย่างอื่นก่อนเราจะไม่ได้เริ่มต้นการทำงานของเราสักทีหรืออีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องการออกกำลังกายค่ะสิ่งที่นัดใช้เป็นตัวให้สัญญาณเริ่มต้นของตัวเองคือการผูกเชือกรองเท้าวิ่งค่ะทันทีที่นัดสวมรองเท้าวิ่งเนี่ยนัดจะมีความรู้สึกพร้อมมากๆนะคะแล้วตัวคุณล่ะคะลองสังเกตตัวเองดูว่าคุณใช้อะไรเป็นการกำหนดสัญญาณเริ่มต้นของตัวเองถ้าเกิดคุณยังไม่รู้หรือว่าคุณยังไม่มีนะคะก็ลองกำหนดขึ้นมาสักหนึ่งอย่างก็ได้ค่ะเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์เพราะว่าทันทีที่เรารู้ตัวว่าสัญญาณเริ่มต้นเริ่มขึ้นแล้วโดปามีนของเราจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วมันก็จะทำให้เรามีความมุ่งมั่นกระตือรือร้นในการเริ่มต้นทำงานของเราค่ะอย่างที่2ก็คือถ้าเราทำอะไรดีๆถ้าเราตั้งใจทำงานได้เนี่ยเราต้องรู้จักให้รางวัลตัวเองนะคะแต่อย่าปรนเปรอตัวเองเกินไปอย่าให้รางวัลตัวเองบ่อยเกินไปถี่เกินไปเพราะว่ามันจะทำให้คุณค่าของรางวัลนั้นลดลงเราจะเกิดการเสพติดได้แล้วเราก็จะหมดสนุกนะคะไม่ได้ทำให้รางวัลนั้นมีคุณค่าดึงดูดใจให้เราลงมือทำงานขนาดนั้นค่ะอย่างที่3คือการเพิ่มระยะเวลาตั้งตารอคอยค่ะตอนที่เราทำกิจกรรมดีๆเหล่านั้นได้30วันพอครบ30วันเราอาจจะยังไม่ให้รางวัลตัวเองนะแต่ก็ชื่นชมตัวเองอยู่ในใจก็ทำได้เหมือนกันนี่นายืดระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยเป็น60วันทำให้ได้ต่อเนื่องพอทำครบ60วันก็ยังไม่ให้รางวัลตัวเองยังอดทนได้อีกนิดนึงนะทำต่อไปให้ครบ100วันพอครบ100วันก็ให้รางวัลตัวเองแบบนี้ค่ะเวลาที่เราทำถึงระยะเวลาที่เราตั้งใจได้เนี่ยเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็รางวัลที่ให้ตัวเองในตอนนั้นก็จะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้นด้วยอย่างที่4ก็คือเวลาให้รางวัลตัวเองเนี่ยให้รางวัลที่ความพยายามไม่ใช่ให้ที่ผลลัพธ์คุณนึกออกไหมว่าตอนที่เราเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ได้รอให้เราสอบได้100 คะแนนเต็มแล้วพ่อแม่ถึงจะให้รางวัลเราซะหน่อยเขาก็ดูว่าโอ้ลูกพยายามมากเลยนะมีการพยายามอย่างต่อเนื่องส่วนผลลัพธ์มันออกจะมาดีไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผลลัพธ์แล้วแต่พ่อแม่ให้รางวัลกับความพยายามนะคะเช่นกันถ้าเกิดคุณมัวแต่โฟกัสว่าฉันออกกำลังกายมาตั้งหลายวันแล้วอะแต่น้ำหนักของฉันไม่เห็นจะลดเลยเอวของฉันไม่เล็กลงรอบขาของฉันไม่เล็กลงเลยอันนี้เป็นการโฟกัสที่ผลลัพธ์แต่ถ้าคุณมองว่าโอ้ฉันออกกำลังกายต่อเนื่องมาได้ตั้ง100วันแล้วนะมันเป็นการให้รางวัลกับความพยายามของตัวเองว่าฉันก็ทำได้เหมือนกันว่ะอย่างที่5นะคะสิ่งดีที่สุดที่คุณสามารถทำให้ตัวเองได้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองให้การกระทำนั้นเป็นรางวัลในตัวมันเองค่ะไม่ต้องรอรางวัลจากภายนอกเลยให้การกระทำของคุณกิจกรรมดีๆที่คุณทำในระยะที่1ให้การทำงานของคุณเป็นรางวัลในตัวมันเองการที่คุณหลับเช้าๆตื่นเช้าๆกินอาหารดีๆมีประโยชน์ลดพฤติกรรมเสพติดทั้งหมดให้การกระทำเหล่านั้นมันเป็นรางวัลในตัวมันเองเวลาเราทำแล้วเราก็จะรู้สึกเติมเต็มในตัวเองให้การทำงานของคุณมันเป็นรางวัลที่คุณได้ทำคุณได้ใช้สติปัญญาความสามารถทักษะของตัวเองได้ทำงานรับใช้ในความเชื่อของตัวเองถ้าคุณทำได้นั่นคือที่สุดแล้วของการใช้ประโยชน์จากโดปามีนให้การทำงานนั้นให้การทำกิจกรรมนั้นเป็นรางวัลในตัวมันเองค่ะ
การดูแลตัวเองด้านที่4นะคะที่จะช่วยให้เราทำกิจกรรมดีๆเหล่านั้นเอาไว้ให้ได้อย่างยั่งยืนก็คือคุณต้องชัดเจนในตัวเองค่ะคุณรู้ตัวไหมคะว่าที่คุณอยากจะขยันขึ้นขยันไปเพื่ออะไรคนที่เขาตอบได้ว่าภารกิจในชีวิตของเขาหรือก็คือมิชชั่นเนี่ยคืออะไรเขาจะเป็นคนที่มีความขยันมีแรงขับเคลื่อนในตัวเองสูงมากเลยค่ะบางคนก็อาจจะบอกว่ามิชชั่นของฉันก็คือทำงานหาเงินส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆหรือบางคนก็อาจจะบอกว่ามิชชั่นของฉันก็คือผ่อนบ้านให้หมดเคลียร์หนี้ทั้งหมดให้เป็นศูนย์ให้ได้คนที่ตอบตัวเองได้อย่างชัดเจนมากๆแบบนี้เนี่ยเขาจะมีแรงขับเคลื่อนในตัวเองสูงมากนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่ามิชชั่นของฉันก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกทำสิ่งดีๆให้โลกนะคะก็ว่ากันไปค่ะแต่ว่าคนที่ตอบตัวเองได้ชัดๆแบบนี้ว่ามิชชั่นของตัวเองคืออะไรอะจริงๆเขาเป็นเผ่าพันธุ์หายากของโลกค่ะคนส่วนใหญ่ก็ตอบไม่ได้หรอกว่ามิชชั่นของตัวเองคืออะไรนะคะดังนั้นถ้าเกิดคุณตอบไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนัดเตรียมชุดคำถามมาให้2ชุดเอาไปใช้พลางๆในระหว่างที่คุณยังตามหาคำตอบว่ามิชชั่นของตัวเองคืออะไรนะคะมาดูชุดคำถามแรกกันก่อนเลยค่ะคำถามชุดแรกมี3ข้อนะคะเป็นการดูแลสมดุล3ด้านคำถามข้อแรกก็คือคุณอยากให้งานของตัวเองออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนสิ่งนี้คือการกำหนด outcome ค่ะคำถามที่2เพื่อที่จะให้ได้งานออกมาหน้าตาแบบที่คุณว่าคุณจะต้องลงมือทำอะไรบ้างสิ่งนี้คือการชัดเจนเรื่อง process ของเราค่ะแล้วก็คำถามที่3ก็คือคุณทำงานนี้ไปเพื่ออะไรทำไมคุณถึงทำงานนี้คุณทำงานนี้เพื่อรับใช้ใครหรือรับใช้ความเชื่อแบบไหนของตัวเองนะคะเวลาเราใช้คำถามชุดนี้เราต้องตอบตัวเองให้ได้ทั้ง3ข้อแล้วก็รักษาสมดุลของเราเอาไว้ทั้ง3ด้าน เพราะว่าเวลาที่เราทำงานไปเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราจะต้องเจออุปสรรคเวลาเจออุปสรรคแล้วเราไปต่อไม่ได้เราเขวเนี่ยให้กลับมาที่คำถาม3ข้อเนี่ยมันจะทำให้เราไม่ลืมว่าเราเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรนะคะเวลาเรามัวแต่โฟกัสที่ข้อใดข้อหนึ่งมากเกินไปมันจะทำให้เราเป๋อะอย่างเช่นถ้าเกิดคุณมัวแต่โฟกัสที่เอาคำนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณลืมไปก็ได้ว่าการตัดสินใจทุกครั้งของคุณการกระทำทุกอย่างของคุณเนี่ย มันมีผลต่อชีวิตคนอื่นๆนะคนอื่นที่เป็นมนุษย์ตัวเป็นๆน่ะได้รับผลกระทบจากการกระทำคำพูดการตัดสินใจของเราหรือถ้าคุณเป็นประเภทแบบงานยุ่งตลอดเวลาทำเนี่ยแต่ว่าไม่มีเอาคำมันไม่มีเอาพุทที่ชัดเจนออกมาที่จับต้องได้คนมองไม่เห็นว่าแรงที่คุณใส่ลงไปอะมันออกมาเป็นผลงานอะไรมันไม่มีสิ่งที่เสร็จออกมาที่คนอื่นจะจับต้องร่วมกับคุณได้มันก็จะทำให้คุณ ไม่มีความคืบหน้าในงานแล้วชีวิตก็จะยุ่งตลอดเวลานะคะเพราะว่าคุณไม่ได้กำหนดว่าจุดสิ้นสุดของมันหรือภาพสุดท้ายที่คุณอยากเห็นหรือสิ่งชิ้นงานที่คุณจะปล่อยออกมาให้คนอื่นดูมันหน้าตายังไงนะคะหรือประเภทที่3นี่ก็เป็นประเภทที่เป็นนักฝันเป็นคนมีวิสัยทัศน์นะคะช่างฝันมากๆเลยแต่คนที่ฝันอย่างเดียวพูดถึงความฝันของตัวเองแต่ไม่ลงมือทำไม่มีชิ้นงานที่เสร็จออกมาให้คนจับต้องได้นานวันเข้าก็จะกลายเป็นคนเพ้อเจ้อนะคะ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นคุณนั่นแหละที่เจ็บเอง ดังนั้นถ้าจะใช้คำถามชุดที่1ต้องแน่ใจว่าเราดูแลสมดุลทั้ง3ด้านไปพร้อมๆกันในงานที่เราทำอยู่ค่ะคำถามชุดที่2เป็นคำถามเกี่ยวกับเกมค่ะเกมมี2แบบก็คือ Finite Game และ Infinite Game นะคะ Finite Game เป็นเกมที่มีจุดสิ้นสุดชัดเจนค่ะอย่างเช่นเวลาเล่นเกมก็จะจบด่านที่1ไปต่อจบด่านที่2ด่านที่3ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็เคลียร์ last boss ใช่ไหมคะก็เหมือนกันค่ะ ฟินิชเกมในชีวิตเราก็อย่างเช่นเรียนจบมหาลัยเรียนจบปโททำยูทูบให้ครบ100คลิปแต่งงานจัดงานแต่งงานมีลูก1คนนะคะอันนี้คือฟินิชเกมเป็นเกมที่มีจุดสิ้นสุดชัดเจนส่วน Infinite Game คือเกมที่เหมือนคำถามปลายเปิดค่ะมันไม่ได้มีจุดสิ้นสุดที่ชัดเจนนะคะอย่างเช่นการเรียนรู้ตลอดชีวิตความสนุกสนานในการทำยูทูบการเป็นสามีหรือภรรยาที่ดี การดูแลความสัมพันธ์ให้สดชื่นคอยสนับสนุนการเติบโตของกันและกัน หรือว่าการเป็นพ่อแม่ที่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ชีวิตของเรามี3ด้านก็คือสุขภาพการงานความสัมพันธ์ คุณรู้ไหมคะว่า Finite Game และ Infinite Game ของตัวเองในแต่ละด้านมีอะไรบ้าง หยิบกระดาษแล้วก็ปากกาขึ้นมานะคะ เขียนคำตอบของคุณลงไปจะทำให้เห็นแล้วก็เข้าใจตัวเองได้ชัดขึ้น แล้วคุณก็จะพบว่าแรงผลักดันแล้วก็ความอยากทำของคุณเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเอง คุณจะพบว่าความอยากขยันของฉันน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมีแรงกดดันนี่นาแต่จริงๆแล้วมันคือการลงมือทำในสิ่งที่ตอบโจทย์สิ่งที่ใช่สำหรับชีวิตของตัวเราเองนัดเข้าใจอย่างดีเลยค่ะว่าการหักห้ามใจตัวเองให้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะมันมีเสียงที่คอยกระซิบเราว่านอนต่อเถอะเล่นเกมต่อเถอะสบายจังเลยไม่ต้องลุกหรอกยังไม่ต้องหยุดนะ
แต่ทุกครั้งที่เราหยุดตัวเองเลือกที่จะลุกออกมาแล้วก็ปิดแอปนั้นหรือว่าลุกออกมาจากการนอนต่อแล้วก็ไปทำงานเนี่ยมันคือชัยชนะเล็กๆที่มีความหมายต่อสมองของเราเสมอคุณอาจจะคิดว่าความยับยั้งชั่งใจเนี่ยทำไปก็ไม่มีใครเห็นเพราะว่าก็ไม่ได้มีใครมาติดกล้องวงจรปิดไว้คอยแอบสอดส่องพฤติกรรมของเรา24ชั่วโมงไม่จริงค่ะสมองของเรามีส่วนที่ชื่อว่าคุณ ACC อยู่และคุณ ACC มีส่วนที่ชื่อว่า anterior mid cingulate cortex หรือ AMCC AMCC มองเห็นเสมอเวลาที่คุณเกิดความยับยั้งชั่งใจทุกครั้งที่คุณหักห้ามใจตัวเองได้สมองส่วนนั้นจะตื่นตัวเหมือนกับกำลังออกกำลังกายสมองอยู่เลยล่ะค่ะจากงานวิจัยคนพบว่า AMCC ของคนที่เป็นนักกีฬาจะมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปเพราะนักกีฬาถึงฝนจะตกแดดจะออกก็ต้องซ้อมอยู่ดีถึงเขาจะบาดเจ็บก็ต้องลงแข่งอยู่ดีพอเกิดการยับยั้งชั่งใจบ่อยเข้าก็เลยทำให้ AMCC ขยายขนาดจนมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปในขณะเดียวกันคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นโรคอ้วนจะมีขนาด AMCC เล็กกว่าคนทั่วไปสิ่งนี้ก็อาจจะสื่อถึงความสามารถในการขาดความยับยั้งชั่งใจที่มีต่ออาหารหรือการไม่ลุกออกไปเคลื่อนไหวหรือว่าขยับร่างกายหรือออกกำลังกายค่ะดังนั้นทุกครั้งที่คุณยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ปิดแอปนั้นลงวางการ์ตูนเล่มนั้นลงหยุดอ่านสิ่งที่อ่านเล่นมานานหลายชั่วโมงปิดซีรีส์เรื่องที่ดูอยู่แล้วลุกไปทำงานความยับยั้งชั่งใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สะสมเข้าถึงไม่มีใครเห็นแต่คุณ AMCC ของคุณมองเห็นอยู่เสมอนะคะและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของระยะที่2ในการรักษานิสัยดีๆที่จะช่วยให้เราขยันขึ้นได้อย่างยั่งยืนตอนหน้าก็จะได้ถึงเวลาลงมือทำงานจริงเราจะนำสิ่งที่เราเพียรพยายามสร้างแล้วก็สะสมมานี้ไปสร้าง Peak Performance กันค่ะตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายในซีรีส์สมองแล้วนะคะรอติดตามรับชมค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ